ทุกคนปีนี้หันเป็นครั้งแรกปีนี้หันมื้อนี้หันเป็นครั้งแรกที่เปิดกัดถอดแก้เครื่องกันหนาวทุกอย่างทุกพื้นออกมื้อนี้หันเป็นมื้อแรกเพราะว่าอากาศหันมื้อนี้หันเริ่มร้อนและแดดออกเบิ่งหัวน่ะจนเปียกเบิดเหงื่อออกนุ่งผืนเดียวเสื้อผืนเดียวทรงผืนเดียวแบบว่ามันบ่คุ้นตาบ่ลึงขนาดเวลาแลเบิ่งโลกแล้วน่ะเพราะว่าแต่ละมื้อจะใส่ชุดกันหนาวเสื้อกันหนาวทรงอะไรทำไมบักนั้นน่ะใส่เกือบเต็มที่ แต่ว่าหาก็จะถอดเครื่องหาก็จะแก้เครื่องออกมึงไหม เวลาเบิ่งแล้วบ่ลึงน่ะ บ่ชิกว่าว่าการจะบ่ชิกว่า ปี2026นี้เป็นมื้อแรกเลยที่แก้เครื่องกันหนาวออกมึงไหมเบิ่งแล้วเป็นแปลกๆแบบว่าบ่ลึงเฮาเคยลึงเคยแต่ละมื้อเห็นนุ่งเสื้อหนาวเสื้อกันหนาวเสื้อหนาๆก็เด้แต่ว่ามื้อนี้แกะออกแล้วแบบว่ามันเป็นจั่งใดบ่รู้